กี้เลิกปีดองเลยนี่นะครับอ้อยใหญ่ขนาดพังบ้านนี้ใหญ่จัดชัวร์นองกรอยนี่บ้านนี้ใหญ่หมดแน่ใหญ่มาดอยกำลังจัดกรุบๆเคลียร์บัดสวัสดีสวยๆนะครับท่านกำนันสวัสดีครับเป็นทุนการศึกษาเป็นค่าขนมรับรางวัลเสร็จแล้วมายืนด้านหลังนะครับนายกขึ้นมอบรางวัลขอเสียงปรบมือดังๆนะครับขอบคุณมากครับนี่ใครเป็นหัวหน้าหัวหน้าดีทีดอยเอาไปแบ่งกันนะครับหัวหน้าก็ไปเลี้ยเนอะขอเชิญน้องท่านนายกอย่าเพิ่งลงนะครับเลี้ยงจื้นยายจื้นยาย